สร้อยทองเส้นนี้เก็บเงิน3 ปีจึงได้ซื้อมาเก็บไว้เพื่อเป็นของบ้านผู้สาวหอดวันสัญญาลางานกับบ้านเฮาน้ำตาพักยาวหูข่าวว่าน้องแต่งงานหัวใจศรัทธาอายมาบ่ทันใจเจ้าสัญญาหักเอาตุกนอนนกเข้าพาควันอายคือน้ำตาเข้ามาเป็นแค่ช่วยงานซอยดีเตรียมมาดห่อเป็นของขวัญแทนใจหากบอกกล้าใส่เก็บไว้ให้ลูกเด้อล่ะมันเขาใหญ่มาบอกว่าคุณลูกมอบให้อายเสียหักแล้วอย่าให้เสียความตั้งใจยิ้มลาเป็นขวัญคนไทยก่อนลาใจไปชั่วชีวิตสร้อยทองเส้นนี้บ่มีสิทธิ์เป็นของมันบ่เป็นของขวัญสวยงามและอายสิทธิ์นี้กระเป๋า1 ใบกลับไปสู้งานอีกทีจากบ้านวันนี้อายบ่มีน้องยืนส่งทางขอบคุณFCครับสร้อยทองเส้นนี้บ่มีสิทธิ์เป็นของมันบ่เป็นของขวัญช่วยงานและสิ่งนี้กระเป๋า1 ใบกลับไปสู้งานอีกทีจากบ้านวันนี้อายบ่มีน้องมายืนส่งทางขอบคุณครับขอบคุณFCทุกท่านนะครับ